เลือกตั้งเมียนมาระหว่างประธานาธิบดีเต็งเซ็งซึ่งเป็นอดีตนายพลกับนางองซานซูจีซึ่งเป็นอดีตนักโทษการเมืองทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันทั้งทางด้านความเป็นมาความเชื่อและวิธีการหาเสียงประธานาธิบดีเต็งเซ็งมาพร้อมสโลแกนก้าวไปข้างหน้าโลโก้อาจจะดูคุ้นตาสักนิดนี่คือที่มาค่ะทีมงานของประธานาธิบดีเต็งเซ็งโพสต์วิดีโอนี้ลงบนเพจ Facebook ของเขาเพลงมีเนื้อหายกย่องคุณงามความดีของนายเต็งเซ็งและยังมีเพลงประกอบวิดีโออื่นๆที่ย้ำความน่าเกรงขามและสร้างแรงบันดาลใจเพลงนี้แต่งโดยแฮกการ์ดวงซิมโฟนิกเฮฟวี่เมทัลของเยอรมนีแต่ไม่เป็นที่แน่ชัดว่านายเต็งเซ็งเองเป็นแฟนของวงนี้หรือไม่ในขณะเดียวกันพรรค NLD ของนางองซานซูจีเลือกใช้ดนตรีอีกแนวมีนักร้องชื่อดังมาร่วมร้องเพลงทางการของพรรคนางซูจีออกหาเสียงทั่วประเทศและยังร่วมร้องเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบิดาของเธอซึ่งเป็นวีรบุรุษในการเรียกร้องเอกราชของเมียนมาชาวเมียนมาจะร้องเพลงไหนในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้